สวัสดีค่ะสัปดาห์นี้เราก็มาเจอกันอีกเช่นเคยนะคะก็วันนี้เราก็มีเมนูอาหารเด็ดๆที่ทำง่ายเช่นเคยค่ะเมนูอาหารที่จะแนะนำเพื่อนๆในวันนี้ก็คือปลาหมึกทอดกรอบคั่วพริกเกลือนะคะเดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบทั้งหมดกันเลยดีกว่าค่ะว่ามีอะไรมั่งวัตถุดิบหลักของเราก็จะมีปลาหมึกแป้งทอดกรอบพริกซอยกระเทียมซอยหอมซอยน้ำตาลทรายเกลือแล้วก็น้ำมันค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนและวิธีทำกันเลยนะคะตั้งกระทะไว้ก่อนนะคะแล้วก็ใส่น้ำมันนี่ใส่หมดขวดไปเลยก็ได้ค่ะหรือไม่ก็ถ้ามันเยอะไปก็ครึ่งหนึ่งระหว่างที่รอน้ำมันร้อนเดี๋ยวเรามาเอาปลาหมึกชุบแป้งไว้ทอดนะคะคลุกๆไปก่อนอันนี้ก็จะเป็นปลาหมึกค่ะใส่แป้งทอดนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนค่ะอันนี้ก็จะคลุกเรียบร้อยเดี๋ยวเรารอน้ำมันอย่างเดียวตอนนี้น้ำมันก็เริ่มร้อนแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาเอาปลาหมึกที่เราคลุกกับแป้งทอดเลยเราใช้ไฟค่อนข้างแรงแรกๆนะคะตอนนี้ปลาหมึกก็เริ่มเหลืองกรอบแล้วนะคะเดี๋ยวเราตักขึ้นเลยนี่ก็สุกเรียบร้อยนะคะพอปลาหมึกสุกแล้วเราก็มาพักให้มันเสด็จน้ำมันแล้วค่อยไปทำการผัดเดี๋ยวเรามาคั่วพริกเกลือเลยนะคะน้ำมันใส่ประมาณ1 ช้อนโต๊ะพอใส่พริกกับกระเทียมที่เราซอยไว้คั่วไปก่อนนะคะให้พริกกับกระเทียมสุกแล้วก็กลิ่นออกใส่เกลือน้ำตาลทรายปลาหมึกที่เราทอดเมื่อตะกี้นี่ก็คั่วเสร็จเรียบร้อยเสร็จพร้อมเสิร์ฟใส่จานเลยนะคะปิดไฟเสร็จก็ใส่หอมโรยคือความร้อนในเตานี่มันยังร้อนอยู่เนาะก็ใส่ต้นหอมซอยเทเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆก็สามารถทำทานที่บ้านในวันหยุดหรือไปทำเวลาออกเที่ยวก็ได้นะคะเพราะทำง่ายแถมยังอร่อยด้วยเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะปลาหมึกทอดกรอบคั่วพริกเกลือเดี๋ยวเรามาชิมดูนะคะว่าปลาหมึกกรอบทอดคั่วพริกเกลือรสชาติจะเป็นยังไงกรอบด้วยอร่อยด้วยนะคะกรอบอร่อยออกเผ็ดนิดๆนะคะคือถ้าเพื่อนๆเนี่ยไม่ชอบพริกแล้วก็ความเผ็ดเราก็ไม่ต้องใส่ก็ได้อาจจะโรยแค่ต้นหอมซอยก็ได้นะคะก็วันนี้
เมนูปลาหมึกทอดกรอบคั่วพริกเกลือก็เสร็จเรียบร้อยถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ทำคลิปใหม่ๆมาให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ